สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าค่ะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นทะเลหมอกนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะอันนี้อำเภอ2นะครับจังหวัดแพร่นะครับภาคเหนือนะครับบรรยากาศยามเช้า ก็จะเห็นหมอกแบบที่เห็นนะครับขับรถผ่ากลางสายหมอกนะครับ ดงสิดงหมอก ดงหมอกบรรยากาศวิวดี ที มา นี้ ก เราจะมาเที่ยวทางภาคเหนือกันนะคะอันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบ อัน เขา นี้เราถ่ายช่วงประมาณ6 โมงนะคะเนาะ6 โมงเช้า ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆของทางภาคเหนือนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็จะปลูกบ้านอยู่บนเนินเขาเห็นทะเลหมอกไหมครับปลายต้นไม้ก็จะเป็นทะเลหมอกเลยอันนี้ภูเขานี้ก็จะเป็นเขาปลูกข้าวโพดนะคะเป็นการทำไร่ข้าวโพดทางภาคเหนือเอาละค่ะ เราจะเข้าฝ่าดงทะเลหมอกกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ว้าวจับตาดูนะคะท่านผู้ชมจะถ่ายรูปอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้มือจับโทรศัพท์ จับมือถือจับกล้อง ก็อาจจะสั่นเล็กน้อย โค้งเยอะไปหน่อยเนาะขับรถเร็วมันโอ้โหดูตรงนู้นดิ